สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทางอัพคอมเมนต์ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้สืบเนื่องมาจากสำนักข่าวนิกเคอิของญี่ปุ่นได้มีการรายงานข่าวในหัวข้อเรื่องที่ว่า 385,000 ล้านดอลลาร์กับดักหนี้1แถบ1เส้นทางของจีนที่ถูกซ่อนอยู่โดยทางสำนักข่าวนิกเคอิได้มีการรายงานอ้างอิงรายงานของ Data ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับโดยกล่าวว่าประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำหรือว่าประเทศยากจนได้เป็นหนี้กับประเทศจีนในโครงการ1แถบ1เส้นทางซึ่งหนี้เหล่านั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงซึ่งเงินกู้ในลักษณะนี้นะครับไม่ได้ปรากฏในบัญชีหนี้ของทางการรัฐบาลเพราะว่าชื่อสถาบันต่างๆของรัฐบาลไม่ได้ปรากฏในข้อตกลงที่ทำกับธนาคารของรัฐบาลจีนและนอกจากนี้ก็ยังมีสัญญาปกปิดข้อมูลเป็นความลับซึ่งทำให้รัฐบาลประเทศเหล่านั้นไม่สามารถดูได้แน่ชัดว่าข้อตกลงที่ทำกับธนาคารของจีนคืออะไรและนอกจากนี้นะครับสัญญาให้กู้เงินเพื่อการพัฒนาของจีนหลายก้อนยังเรียกร้องหลักทรัพย์ประกันในรูปแบบที่ไม่ได้เห็นกันทั่วไปอีกด้วยมีกรณีให้เห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆว่าธนาคารจีนบังคับให้ประเทศที่กู้เงินเอาเงินที่ได้จากการขายทรัพยากรธรรมชาติของประเทศมาใช้หนี้รายงานของ Data ยังได้แจ้งต่ออีกนะครับว่าหนี้สินที่ไม่ได้ถูกบันทึกเป็นทางการทั้งหมดอาจจะมีมากถึง 385,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยรายงานดังกล่าวนะครับยังพบว่าประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะประเทศลาวมีตัวเลขหนี้ซ่อนเร้นอยู่ในระดับสูงที่สุดในโลกครับหลังจากรายงานดังกล่าวนะครับก็ได้มีชาวต่างชาติรวมถึงชาวอาเซียนได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันเลยครับท่านแรกเขาบอกว่า IMF และ World Bank เป็นใครพวกเขาเป็นแค่บริษัทของคนอเมริกาแล้วทำไมต้องทำข่าวรายงานของพวกเขาด้วยมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าหนี้ที่ซ่อนอยู่เป็นหนี้ที่ชั่วร้ายพวกไร้สมองความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวออสเตรเลียโดยเขาบอกว่าพาดหัวข่าวได้งี่เง่ามากหากคุณเป็นหนี้ธนาคาร 1,000 ดอลลาร์คุณมีปัญหาถ้าหากคุณเป็นหนี้ธนาคารพันล้านดอลลาร์ธนาคารนั่นแหละที่มีปัญหาสหรัฐเป็นหนี้เงินหลายล้านล้านเหรียญและนี่ดูเหมือนจะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวสิงคโปร์นะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าผู้คนจำนวนมากมีปัญหาในการทำความเข้าใจภารกิจของสื่อมวลชนพวกเขาคิดว่าสื่อมวลชนทำหน้าที่เพื่อรัฐเท่านั้นอันที่จริงในสัปดาห์ที่ผ่านมา The Wall Street Journal จัดงานนิทรรศการเกี่ยวกับผู้พิพากษาในสหรัฐอเมริกาที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเงินในกรณีที่พวกเขาเป็นประธานและเมื่อ40กว่าปีที่แล้วนักข่าวของ Washington Post 2 คนเชื่อมโยงและเปิดเผยกรณีโรงแรมวอเตอร์เกตของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในขณะนั้นซึ่งในที่สุดเขาก็ต้องลาออกและในสัปดาห์นี้นิกเคอิได้จะทำรายงานเกี่ยวกับหนี้ที่ประเทศโลกที่ 3เป็นหนี้กับจีนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะในอดีตจีนบอกกับ IMF และธนาคารโลกว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้กู้ยืมเงินเกินระดับกับประเทศที่ไม่สามารถชำระหนี้ IMF กับธนาคารโลกและจีนได้กรณีที่สำคัญก็คือศรีลังกาเนื่องจากมีปัญหาในการชำระเงินคืนจีนประเทศจีนจึงบังคับให้พวกเขาเช่าท่าเรือฮัมบันโตตาให้กับจีนเป็นเวลา99ปีอีกครั้งจีนกล่าวว่าพวกเขาใช้มันเพื่อการค้าเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงพวกเขาตั้งใจจะจอดเรือดำน้ำของพวกเขาเพื่อจัดการกับอินเดียฉันคิดว่าสิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นกับท่าเรือในกัมพูชาในสัญญาเช่าท่าเรือ30ปีกับประเทศจีนครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าทำไมนิเคอิเอเชีย
ไม่กล้าพูดถึงสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นออสเตรเลียฝรั่งเศสและหลายประเทศในยุโรปที่เป็นหนี้จีน 5-10% ของ GDP ล่ะเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเมียนมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าคนญี่ปุ่นไม่กล้าพูดถึงหนี้ของเจ้านายตัวเองเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์นะครับท่านนี้เขาบอกว่าทำไมพวกเขาถึงต้องยืมเงินจากประเทศจีนทั้งที่มีญี่ปุ่นอยู่มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่าประเทศลาวกำลังจะจมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับได้มีชาวต่างชาติได้มาตอบกลับความคิดเห็นโดยเขาบอกว่าประเทศลาวจะถูกจีนดูดกลืนไปพร้อมกับกัมพูชามีชาวต่างชาติอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้มาตอบกลับความคิดเห็นโดยเขาบอกว่าสหรัฐไม่เคยยืมจากประเทศใดเลยอย่างไรก็ตามหลายประเทศและนักลงทุนจากทั่วโลกต่างกระตือรือร้นที่จะซื้อพันธบัตรของสหรัฐเนื่องจากพันธบัตรของสหรัฐนั้นดีที่สุดในโลกอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรสหรัฐคือ AAA บวกสหรัฐไม่เคยกู้เงินโดยตรงเหมือนกับที่จีนทำจีนกู้ยืมเงินจากธนาคารโลกด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.5% และให้กู้ยืมแก่ประเทศโลกที่ 3 ด้วยอัตราดอกเบี้ย 2.5% ถึง 3% นั่นคือวิธีที่จีนโกงธนาคารโลกครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้มาจากสิงคโปร์นะครับเขาบอกว่าในเมื่อมันเป็นหนี้ที่ซ่อนอยู่แล้วทำไมมันถึงอยู่บนโซเชียลมีเดียได้ล่ะซึ่งหลังจากนั้นนะครับได้มีชาวออสเตรเลีย1ท่านมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าเพราะว่างานของนักข่าวก็คือการขุดคุยเรื่องที่ซ่อนอยู่สำนักข่าวซินหัวหรือเว็บไซต์ China Daily จะไม่ทำอย่างนั้นกับประเทศตัวเองมันจะต้องเป็นสำนักข่าวของประเทศอื่นๆที่จะขุดคุยเรื่องนี้เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่ายังคงดีสำหรับฟิลิปปินส์เราได้รับเงินกู้ในประเทศและผ่านทาง ADB รวมถึงประเทศญี่ปุ่นแม้ว่าในตอนท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นเงินกู้ล้านก็ตามหวังว่าจะเป็นความจริงที่ไม่ส่งผลกระทบต่อภาษีของเราที่เพิ่มขึ้นในการชำระหนี้นี้มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้มาจากเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะครับโดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่านี่เป็นบทความแย่ๆจากนิเคอิจีนให้สินเชื่ออย่างแข่งขันและก็มีงบดุลที่ดีและผู้กู้ก็อยู่ตรงนั้นคุณจะว่าอย่างไรล่ะคุณจะต้องสงสัยว่าทำไมผู้กู้เหล่านั้นไม่ไปที่สถาบันการเงินหรือว่าธนาคารโลกหรืออื่นๆเพราะว่าที่นั่นไม่มีเงินหรือว่าพวกเขาไม่ได้ให้ยืมกันแน่มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่านั่นเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับ 1.2 ล้านดอลลาร์ที่อเมริกาติดหนี้จีนครับเราจะมาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันบ้างนะครับโดยชาวอาเซียนท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่าดีมากประเทศไทยความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าโอ้พระเจ้ามีประเทศของฉันด้วยเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นเชิงประชดประชันเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่านี่เป็นเฟกนิวไม่มีราชาที่ไหนต้องยืมเงินจากจีนซึ่งชาวเวียดนามท่านนี้ก็น่าจะประชดประชันประเทศกัมพูชานะครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์โดยเขาบอกว่าทุกประเทศในโลกก็เป็นหนี้จีนกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นสหรัฐญี่ปุ่นหรือว่าแม้กระทั่งจีนเองมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้มาจากอินโดนีเซียเขาบอกว่าท่าทีแบบนี้ของจีนมันไม่ดีเลยทีแรกก็ดีต่อใจแต่ทีหลังมันน่าอับอายมากความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าน่าสงสารประเทศลาวพวกเขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของจีน
มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยกู้จีนน้อยมากส่วนใหญ่พวกเขาเป็นหนี้ในประเทศมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ต้องจ่ายเงินนั่นแหละครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ